in every family, and we consider the American people as our family. Disagreement may arise, yet, like all families, we discuss our disagreement. นายโยอาฟ กัตแลนด์รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลกล่าวระหว่างเยือนกรุงวอชิงตันว่าเขาได้แจ้งกับเจ้าหน้าที่สหรัฐระหว่างหารือสถานการณ์ชายแดนทางเหนือติดเลบานอนว่ารัฐบาลอิสราเอลยังให้ความสำคัญกับการหาทางออกทางการทูตเป็นอันดับแรกซึ่งเป็นแนวทางที่สหรัฐสนับสนุนแต่อิสราเอลไม่อาจปล่อยให้ฮิซบุลเลาะห์โจมตีแบบนี้ต่อไปได้จึงต้องเตรียมพร้อมรับสถานการณ์ทุกรูปแบบแม้ว่าไม่ได้ต้องการจะทำสงครามก็ตามและหากจะต้องเปิดศึกครั้งใหญ่กันจริงๆฮิซบุลเลาะห์รู้ดีว่าอิสราเอลมีศักยภาพพอที่จะก่อความเสียหายใหญ่หลวงกับเลบานอนได้ชนิดที่เลบานอนกลับไปเหมือนยุคหินในระหว่างการประชุมกัตแลนด์ยังได้นำเสนอแผนการ3ขั้นสำหรับการบริหารจัดการฉนวนกาซาหลังสงครามแผนการนี้จะดึงการมีส่วนร่วมของหลายฝ่ายรวมถึงชาวอาหรับปาเลสไตน์ในพื้นที่พันธมิตรในภูมิภาคและสหรัฐได้ตัดอิสราเอลและฮามาสออกไปกัตแลนด์บอกว่าข้อเสนอนี้เป็นกระบวนการซับซ้อนและยาวนานขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยแต่ไม่ได้ลงรายละเอียดรัฐมนตรีอิสราเอลยังยืนยันด้วยว่าพร้อมใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดแต่ย้ำว่าเป้าหมายสูงสุดของอิสราเอลในการทำสงครามกับกลุ่มฮามาสคือการช่วยเหลือตัวประกันให้ได้ทุกคนและขุดรากถอนโคนอีกฝ่ายกัตแลนด์คุยดีว่ากองทัพอิสราเอลได้สังหารผู้ก่อการร้ายฮิซบุลเลาะห์ไปแล้วมากกว่า400คนในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาจากการคำนวณของ AFP อ้างว่ามีผู้เสียชีวิตในฝั่งเลบานอนจากเหตุปะทะระหว่างฮิซบุลเลาะห์และอิสราเอลไม่ต่ำกว่า481คนหลังวันที่7ตุลาคมเป็นต้นมาโดยในจำนวนนี้เป็นพลเรือน94คนส่วนอิสราเอลระบุว่าสูญเสียทหารไปอย่างน้อย15นายเท่านั้นและมีพลเรือนถูกสังหารไป11คนทนี้ Time of Israel รายงานว่าสหรัฐกับอิสราเอลกำลังถกหายุทธศาสตร์ทางเลือกอื่นเพื่อปลดชนวนตึงเครียดระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านหนุนหลังจากไม่อาจจะฝากความหวังกับการบรรลุข้อตกลงหยุดยิงในฉนวนกาซาประเด็นหลักที่รัฐมนตรีกลาโหมอิสราเอลหารือกับฝ่ายสหรัฐระหว่างการเยือนคราวนี้ก็คือการเปลี่ยนผ่านสู่เฟสซีในกาซาและผลกระทบต่อภูมิภาครวมถึงต่อเลบานอนในพื้นที่อื่นๆโดยทั้งสองฝ่ายหวังว่าการลดการปฏิบัติการเข้มข้นในกาซาจะทำให้ฮิซบุลเลาะห์ลดการโจมตีทางเหนือได้สื่ออิสราเอลยังอ้างการเปิดเผยของผู้บัญชาการทหารของกองพลน้อยทหารราบในเมืองราฟาเมื่อสัปดาห์ก่อนว่ากองทัพคาดว่าปฏิบัติการในราฟาซึ่งเชื่อว่าเป็นฐานที่มั่นหนักของฮามาสจะยุติใน1เดือนและเฮอร์ซีฮาเลวีประธานเสนาธิการ IDF บอกก่อนหน้านี้เช่นกันว่าอิสราเอลใกล้ไปถึงจุดที่พูดได้ว่าหรือทำลายกองพลน้อยราฟาได้แล้วแม้ไม่ใช่ชัยชนะในแง่ที่ว่าไม่มีผู้ก่อการร้ายอยู่อีกเลยแต่เป็นการที่อีกฝ่ายไม่สามารถลุกขึ้นมาสู้รบได้อีกอย่างไรก็ดีก่อนหน้านี้เพจเจาะลึกตะวันออกกลางก็ได้โพสต์ในฝั่งอิสราเอลอย่างเจ็บแสบว่ามั่นหน้ามั่นหนกเหลือเกินก่อนจะเปิดแนวรบทางตอนเหนือคิดดีๆปราบพยศฮามาสให้ได้ก่อนเถอะการปิดจ็อบราฟาไม่ได้หมายความว่าจะปิดจ็อบฮามาสได้สมมุติคุณเปิดแนวรบเหนือคิดว่าฮามาสจะไม่ป่วนทางใต้ต่อหรือตอนอิสราเอลถล่มใต้ฮิซบุลเลาะห์ช่วยดึงความสนใจไปทางเหนือและหากใช้เวลาเกือบ10เดือนแต่ปราบฮามาสยังไม่ได้คิดว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีกว่าจะปราบฮิซบุลเลาะห์ได้ฮิซบุลเลาะห์ไม่เหมือนฮามาสที่ต้องรอสวนกลับอยู่ในกาซาเพราะจรวดไม่แม่นอนุภาพไม่ร้ายแรงถูกสกัดง่ายแต่ฮิซบุลเลาะห์สวนกลับระดับทำลายเมืองสำคัญให้เป็นอัมพาตได้พิสัยทำการก็ไกลครอบคลุมยันสุดใต้ชายแดนอิสราเอลถึงอียิปต์โน่นเลยถ้าจะเปรียบฮามาสคือนายสิบฮิซบุลเลาะห์คือนายพันการลำเลียงอาวุธส่งให้ฮิซบุลเลาะห์ก็ทำได้ง่ายจากอิหร่านและรัสเซียผ่านซีเรียต่างจากกาซาพันธมิตรกลุ่มติดอาวุธในซีเรียและอิรักก็ประกาศพร้อมแจมฮิซบุลเลาะห์ลำพังฮิซบุลเลาะห์มีกำลังแสนนายศักยภาพฮิซบุลเลาะห์คือลูกเสือหมอปลายของเขาฝีมือระดับไปรบในซีเรียได้โดยไม่ต้องพูดถึงคอมมานโดรัฐวานว่าจะขนาดไหนขณะเดียวกันกัตแลนด์ยังได้กล่าวถึงการเจรจากับสหรัฐถึงความคืบหน้าในการจัดหาอาวุธว่าอุปสรรคต่างๆได้รับการขจัดออกไปและปัญหาคอขวดก็ได้รับการแก้ไขแล้วเพื่อที่จะก้าวหน้าในประเด็นต่างๆและโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเสริมกำลังและการจัดหาอาวุธยุทโธปกรณ์ที่เราต้องนำกลับสู่อิสราเอลทั้งนี้ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา
นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลได้กล่าวหาว่าฝ่ายบริหารของประธานาธิบดีโจไบเดนยื้อการส่งมอบอาวุธไปยังอิสราเอลอย่างไรก็ดีเจ้าหน้าที่สหรัฐปฏิเสธคำกล่าวอ้างนี้ของเนทันยาฮูและบอกว่าสหรัฐได้ระงับการขนส่งเพียงครั้งเดียวในเดือนพฤษภาคมเนื่องจากความกังวลเกี่ยวกับการบาดเจ็บล้มตายของพลเรือนในเมืองราฟาและการขนส่งดังกล่าวก็มีระเบิดหนักถึง 2,000 ปอนด์ด้วย มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ